จะเกิดอะไรขึ้นถ้ายักษ์ทั้งเมืองต้องพยายามหดเขี้ยวและแกล้งทำตัวเป็นมนุษย์เพื่อเอาใจผู้หญิงเพียงคนเดียวพบกับเรื่องราวความรักสุดป่วนของท้าวอสุราพญายักษ์ที่พยายามใช้มนต์มายาและกองเงินกองทองเพื่อแย่งชิงหัวใจหญิงชาวนาผู้ซื่อสัตย์สมบัติมหาศาลจะเอาชนะใจหญิงชาวนาคนนี้ได้หรือไม่หรือพญายักษ์จะต้องพบกับบทเรียนที่เงินหรือสมบัติไหนๆก็เอาชนะไม่ได้มาร่วมติดตามรับฟังไปด้วยกันนะครับณยอดเขาเสียดฟ้าอันเป็นที่ตั้งของมหานครยักษ์ปราสาททองคำตั้งตระหง่านท้าทายแสงตะวันทว่าภายในความยิ่งใหญ่นั้นกลับเงียบเหงาและน่าเบื่อหน่ายท้าวอสุราพญายักษ์หนุ่มผู้ทรงอำนาจนั่งเท้าคางบนบัลลังก์เพชรด้วยใบหน้าเซ็งจัดแม้รอบกายจะรายล้อมด้วยสมบัติมหาศาลแก้วแหวนเงินทองส่องประกายและบริวารยักษ์ที่คอยพัดหวีแต่ไม่มีสิ่งใดทำให้จอมยักษ์ผู้นี้รู้สึกมีชีวิตชีวาวันแล้ววันเล่าที่พบกับความจำเจท้าวอสุราจึงสลัดคราบพญายักษ์เขี้ยวโง้งจำแรงกายเป็นชายหนุ่มรูปงามหมดจดสวมอาภรณ์วิจิตรแล้วเหาะเหินลงมาท่องเที่ยวโลกมนุษย์หวังหาความสำราญใจให้คลายเหงาเมื่อเท้าสัมผัสพื้นภาพตรงหน้าช่างต่างจากปราสาททองคำอย่างสิ้นเชิงท้าวอสุราเดินลัดเลาะมาจนถึงหมู่บ้านเกษตรกรเล็กๆแสงแดดเที่ยงวันร้อนระอุจนแผ่นดินแทบลุกเป็นไฟที่กลางทุ่งนากว้างใหญ่เขาหยุดสายตาลงที่ชายหญิงคู่หนึ่งมะลิและชาญชัยสองสามีภรรยาที่กำลังก้มหน้าก้มตาใช้เคียวเกี่ยวข้าวอย่างแข็งขันเนื้อตัวของทั้งสองเปื้อนโคลนตมและหยาดเหงื่อสวมเพียงเสื้อผ้าเก่าซอมซ่อทว่าพวกเขากลับทำงานเข้าขากันอย่างลงตัวท่ามกลางความเหนื่อยล้าและเปลวแดดชาญชัยวางเคียวลงชั่วครู่ชายหนุ่มเดินไปหยิบกระติกน้ำเก่ารินน้ำเย็นใสลงในขันอลูมิเนียมบุบๆประคองขันน้ำเดินกลับมาหาภรรยาด้วยความทนุถนอมมะลิรับขันมาดื่มรวดเดียวจนหมดเพื่อดับกระหายก่อนเงยหน้ามองสามีพร้อมส่งยิ้มกว้างรอยยิ้มของนางช่างหวานล้ำและสว่างไสวยิ่งกว่าแสงตะวันนางเอื้อมมือที่หยาบกร้านไปเช็ดหยาดเหงื่อบนใบหน้าเปื้อนโคลนของชาญชัยอย่างแผ่วเบาสายตาที่ทั้งสองประสานกันเต็มเปี่ยมด้วยความรักบริสุทธิ์และความสุขที่เปล่งประกายเป็นความสุขแท้จริงที่หาไม่ได้ในปราสาททองคำท้าวอสุราซึ่งยืนแอบดูอยู่อย่างเงียบๆเบิกตากว้างมองภาพความหวานชื่นตรงหน้าด้วยความรู้สึกที่ปะปนกันทั้งความหลงไหลในความงามของนางมะลิและที่รุนแรงกว่าคือความริษยาที่ลุกโชนขึ้นในอกอีโก้ความจองหองของพญายักษ์เริ่มทำงานเขากัดฟันคิดเข้าข้างตัวเองด้วยความเย่อหยิ่งข้าเป็นถึงจอมยักษ์มีหน้าตาหล่อเหลากว่าไอ้หนุ่มชาวนานั่นเป็นร้อยเท่าข้าร่ำรวยมหาศาลมีปราสาททองคำมีสมบัติมากมายแล้วทำไมนางผู้เลอโฉมต้องทนลำบากทำงานอาบเหงื่ออยู่กับคนหน้าเปื้อนโคลนข้าย่อมบันดาลความสุขให้นางได้มากกว่ามันนางควรจะได้เป็นราชินีของข้าความหลงไหลผสมปนเปกับความริษยาที่กำลังกัดกินหัวใจทำให้พญายักษ์ในคราบมนุษย์กัดกรามแน่นจนเส้นเลือดปูดโปนดวงตาที่เคยเรียบเฉยบัดนี้วาวโรดด้วยไฟตัณหารอยยิ้มเยือกเย็นแฝงความเจ้าเล่ห์ปรากฏขึ้นบนใบหน้าจำแรงความคิดและแผนการบางอย่างที่กำลังจะเปลี่ยนชะตากรรมของทั้งสามได้เริ่มต้นขึ้นแล้วเมื่อแสงตะวันลับความมืดมิดเริ่มปกคลุมหมู่บ้านเกษตรกรท้าวอสุราในร่างจำแรงยืนสงบนิ่งอยู่เบื้องหน้ากระท่อมไม้ไผ่เก่าซอมซ่อของสองสามีภรรยาสายลมเอื่อยๆพัดนำพาเสียงพูดคุยกันของชาญชัยและมะลิที่หยอกล้อกันยิ่งตอกย้ำไฟริษยาในใจพญายักษ์รอยยิ้มเย็นเยียบผุดขึ้นบนมุมปาก
ท้าวอสุรายกมือขึ้นร่ายเวทมนต์ด้วยเสียงกระซิบเบาๆในลำคอแล้วเป่าลมออกจากริมฝีปากเกิดเป็นกลุ่มควันประหลาดมันคือหมอกนิทราสีม่วงเข้มทอประกายระยิบระยับราวผงทองคำกลุ่มหมอกลอยละล่องไปตามลมก่อนจะแทรกซึมลอดผ่านรอยแยกฝาผนังไม้ไผ่เข้าไปในกระท่อมอย่างเงียบเชียบเพียงชั่วอึดใจหมอกนิทราก็แผ่กระจายชาญชัยที่กำลังพูดคุยกับภรรยาเผลอสูดไอหมอกเข้าไปเต็มปอดร่างกายพลันอ่อนยวบดวงตาพร่ามัวล้มตัวลงนอนหลับสนิทไร้สติในทันทีมะลิที่ร่างกายอ่อนแอกว่าก็ล้มพับหลับไหลไปเช่นเดียวกันท้าวอสุราผลักประตูก้าวเข้ามาอย่างเย่อหยิ่งเขาเดินตรงไปช้อนร่างผอมบางของมะลิขึ้นมาแนบอกอย่างทนุถนอมสายตาจ้องมองใบหน้างดงามด้วยความหลงไหลก่อนจะปลายตามองชาญชัยที่นอนหลับไม่รู้เรื่องราวอยู่บนพื้นท้าวอสุราล้วงมือหยิบเบี้ยทองคำก้อนใหญ่โยนทิ้งไว้ข้างกายหนุ่มชาวนาราวกับเป็นการจ่ายค่าตัวหรือชดเชยสิ่งที่เขาชิงมาอย่างหน้าตาเฉยจากนั้นพญายักษ์ก็คืนร่างเป็นอสุรกายสูงใหญ่โอบอุ้มร่างมะลิทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้ามืดมิดฝ่าหมู่เมฆมุ่งกลับนครยักษ์บนหุบเขาแต่ในระหว่างที่กำลังลอยล่องอยู่กลางเวหาท้าวอสุราก็พลันฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าแม้ในนครยักษ์แห่งนี้เหล่ายักษ์จะมีรูปร่างสรีระที่ใกล้เคียงกับคนทว่ากลับมีหน้าตาดุดันและมีเขี้ยวโง้งยาวแหลมหากนางมะลิตื่นขึ้นมาในปราสาทแล้วต้องเผชิญหน้ากับบริวารยักษ์หญิงชาวนาธรรมดาอย่างนางคงจะช็อกตายไปก่อนที่จะได้สวมมงกุฎราชินีแน่ๆความกังวลเริ่มก่อตัวขึ้นท้าวอสุราจึงเร่งความเร็วเหาะเหินจนมาถึงหน้าประตูเมืองทันทีที่เท้าแตะพื้นท้าวอสุราสั่งตีระฆังเรียกประชุมด่วนเหล่าทหารยักษ์ทั้งเมืองเหล่ายักษ์นับร้อยวิ่งกระหึดกระหอบมารวมตัวกันที่ลานกว้างเมื่อจอมยักษ์ประกาศกล้าวตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปข้าสั่งให้พวกเจ้าทุกคนหดเขี้ยวกลับเข้าไปซะห้ามใครโชว์เขี้ยวให้ผู้หญิงคนนี้เห็นเด็ดขาดสิ้นคำสั่งความโกลาหลก็ดังสนั่นสร้างฉากที่แสนวุ่นวายและตลกขบขันเหล่ายักษ์ต่างพยายามหุบปากให้สนิทบางตัวเอามือปิดปากแน่นบางตัวเม้มริมฝีปากจนหน้าดำหน้าแดงเพื่อซ่อนเขี้ยวบางตัวอ้าปากจนเขี้ยวโผล่โดนเพื่อนด่าทอเป็นภาพที่ดูทุลักทุเลผิดธรรมชาติอย่างยิ่งท่ามกลางความวุ่นวายที่ดูท่าจะกุมได้ยากท้าวอสุราตัดสินใจใช้วิธีเด็ดขาดที่สุดเขารวบรวมพลังตบะชูมือขึ้นสู่ท้องฟ้าร่ายมนต์บทใหญ่ระดับสุดยอดพลันเกิดแสงสว่างอาบย้อมไปทั่วทั้งเมืองหุบเขามนต์มายาทรงพลังได้เข้าไปบิดเบือนการมองเห็นลบภาพเขี้ยวโง้งของเหล่ายักษ์ทุกตัวจนหมดสิ้นบัดนี้มหานครยักษ์ได้กลายสภาพเป็นเมืองที่มีแต่ผู้คนหน้าตาเหมือนมนุษย์ปกติทว่าท่ามกลางฉากหน้าอันสงบเงียบที่ถูกเสกสรรขึ้นมานี้คำถามสำคัญก็คือความลับที่ฝืนธรรมชาติอันยิ่งใหญ่นี้จะสามารถปิดบังสายตาของหญิงสาวที่กำลังจะลืมตาขึ้นมาเพื่อเผชิญโลกใบนี้ได้นานแค่ไหนกันแน่แสงตะวันยามเช้าสาดส่องผ่านบานหน้าต่างวิจิตรบรรจงปลุกให้มะลิลืมตาตื่นขึ้นจากนิทราอันยาวนานสัมผัสแรกที่นางรู้สึกคือความนุ่มนวลของเตียงนอนที่ปูด้วยผ้าไหมเนื้อดีหญิงสาวสะดุ้งสุดตัวรีบผุดลุกขึ้นนั่งดวงตาเบิกกว้างด้วยความตื่นตระหนกเมื่อพบว่าตนไม่ได้อยู่ในกระท่อมไม้ไผ่อีกต่อไปแต่กลับรายล้อมไปด้วยความโอ้อาอลังการของปราสาททองคำประดับด้วยอัญมณีเลอค่าท่ามกลางความสับสนบานประตูใหญ่ก็ถูกเปิดออกท้าวอสุราในคราบชายหนุ่มรูปงามเดินก้าวเข้ามาด้วยท่วงทีองอาจตามติดมาด้วยขบวนนางกำนันที่เดินเรียงแถวเข้ามาอย่างเป็นระเบียบทว่าเหล่าสตรีรับใช้เหล่านั้นกลับมีท่าทีแปลกประหลาดพวกนางพยายามฉีกยิ้มกว้างต้อนรับนายหญิงคนใหม่แต่กลับเม้มริมฝีปากแน่นสนิทไม่ยอมให้เห็นไรฟันแม้แต่ซี่เดียวสร้างความรู้สึกพิลึกพิลั่นท้าวอสุราเดินตรงเข้ามาหยุดอยู่ข้างเตียงทอดสายตามองมะลิด้วยความหลงไหล
เขาเริ่มเอื้อนเอ่ยถ้อยคำหวานหูพร่ำบอกรักและยกย่องความงามของนางสารพัดก่อนจะโบกมือเป็นสัญญาณให้นางกำนันนำพานทองคำที่บรรจุมงกุฎเพชรน้ำงามส่องประกายระยิบระยับเข้ามาถวายดูสิมะลิยอดรักมงกุฎนี้คือสัญลักษณ์แห่งความเป็นใหญ่ข้าขอเสนอตำแหน่งราชินีแห่งนครนี้ให้แก่เจ้าหากเจ้ายอมรับรักข้าเจ้าจะสุขสบายไปทั้งชีวิตไม่ต้องกลับไปทนลำบากตากแดดตากลมไม่ต้องจับเคียวเกี่ยวข้าวให้เหนื่อยยากอีกต่อไปข้าจะเนรมิตทุกสิ่งที่เจ้าปรารถนาพญายักษ์อวดอ้างตนด้วยความมั่นใจว่าไม่มีสตรีใดจะปฏิเสธข้อเสนอนี้ได้ทว่าเหตุการณ์กลับผิดคาดอย่างสิ้นเชิงแทนที่มะลิจะตื่นตาตื่นใจกับแสงเพชรนางก็ไม่แม้แต่จะปลายตามองเพชรนินจินดาและกองสมบัติมหาศาลเหล่านั้นหยาดน้ำตาแห่งความหวาดกลัวและความคิดถึงล้นอาบสองแก้มเนียนหญิงสาวสะอื้นไห้สุดตัวมือบางคว้าเอาเสื้อคลุมเก่าของชาญชัยที่ติดมือมาตั้งแต่ตอนถูกลักพาตัวขึ้นมากอดแนบอกไว้แน่นราวกับว่ามันคือสมบัติล้ำค่าที่สุดในโลกนางซุกใบหน้าลงกับเสื้อคลุมที่ยังมีกลิ่นอายของสามีกลิ่นของโคลนตมและหยาดเหงื่อที่คุ้นเคยยิ่งทำให้หัวใจเจ็บปวดรวดร้าวหญิงสาวเงยหน้าขึ้นมองเท้าอสุราด้วยแววตาที่ไม่มีความหวั่นไหวต่ออำนาจหรือความมั่งคั่งนางเอ่ยปากปฏิเสธอย่างเด็ดขาดเก็บสมบัติของท่านกลับไปเถิดทรัพย์สินเงินทองมากมายเหล่านี้ไม่มีค่าอันใดเลยสำหรับข้าสมบัติของท่านไม่อาจเทียบได้กับรอยยิ้มของพี่ชาญชัยแม้แต่น้อยความสุขของข้าไม่ได้อยู่ที่ปราสาททองคำแต่อยู่ที่กระท่อมหลังน้อยที่มีคนที่ข้ารักปล่อยข้ากลับไปหาเขาเถิดสิ้นคำปฏิเสธอันเฉียบขาดบรรยากาศของเมืองยักษ์ที่เคยสว่างไสวพลันหม่นหมองลงทันตาราวกับจะสะท้อนอารมณ์เศร้าส้อยของหญิงสาวเท้าอสุรายืนนิ่งขึงมือหนากำหมัดแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อทรัพย์สมบัติมหาศาลอำนาจล้นฟ้าที่เขาภาคภูมิใจกลับไม่อาจซื้อหัวใจของหญิงชาวนาในเมื่อเพชรนินจินดายังไร้ความหมายแล้วเขาจะต้องใช้มนต์คาถาบทใดจึงจะกระชากหัวใจของนางมาครอบครองวันเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านไปอย่างเชื่องช้าในมหานครยักษ์บนหุบเขาสูงท้าวอสุราในคราบชายหนุ่มรูปงามพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อเรียกรอยยิ้มจากนางมะลิเขาสั่งให้เหล่าทหารรับใช้จัดงานรื่นเริงเฉลิมฉลองนำนักดนตรีฝีมือดีที่สุดมาบรรเลงเพลงขับกล่อมจัดหาอาหารรสเลิศมาถวายหรือพยายามเล่นมุกตลกฝืดๆเพื่อหวังจะเอาใจสตรีที่เขารักทว่าทุกความพยายามกลับสูญเปล่ามะลิไม่แตะต้องอาหารเหล่านั้นไม่สนใจเสียงดนตรีที่ไพเราะนางทำเพียงนั่งกอดเสื้อคลุมเก่าๆมือลอยมองออกไปนอกหน้าต่างสายตาทอดทิ้งไปยังขอบฟ้าอันไกลโพ้นด้วยความเศร้าและอาวรณ์หาชายรักยิ่งเห็นสตรีที่ตนหลงไหลจมปลักอยู่กับความเศร้าท้าวอสุรายิ่งรู้สึกร้อนรุ่มดังไฟสุมสวงเขาหงุดหงิดพลุ่งพล่านและไม่เข้าใจว่าเหตุใดการพิชิตหัวใจสตรีธรรมดาเพียงคนเดียวถึงได้ยากเย็นแสนเข็ญยิ่งกว่าการยกทัพไปทำศึกสงครามที่ยิ่งใหญ่ที่เคยกำชัยชนะมานับร้อยนับพันครั้งความขัดเคืองใจนี้ทำให้พญายักษ์เริ่มพานเกเรหงุดหงิดใส่เหล่าบริวารยักษ์ที่เดินผ่านไปมาบางครั้งทหารยักษ์บางตัวเผลอฉีกยิ้มกว้างจนมนที่ร่ายซ่อนเขี้ยวเอาไว้เกือบจะหลุดลอกท้าวอสุราก็ตะคอกด่าทออย่างเกรี้ยวกราดจนเหล่าทหารยักษ์ต่างพากันหวาดผวาต้องเดินก้มหน้าก้มตาปิดปากสนิทไม่กล้าแม้แต่จะส่งเสียงหายใจเมื่อความอดทนมาถึงขีดสุดท้าวอสุราจึงตระหนักได้ว่าลำพังเพียงทรัพย์สมบัติและรูปโฉมคงไม่อาจเปลี่ยนใจนางได้เขาตัดสินใจว่าวิธีเดียวที่จะสยบหัวใจอันเด็ดเดี่ยวของหญิงชาวนาผู้นี้ได้คือต้องพึ่งพาไสยศาสตร์มนต์ดำคิดได้ดังนั้นพญายักษ์ก็ไม่รอช้าเขารีบก้าวกระโดดขึ้นสู่อากาศเหาะทะยานออกจากปราสาททองคำมุ่งหน้าฝ่าหมู่เมฆหมอกไปยังหน้าผาลึกอันแสนเร้นลับ
ซึ่งเป็นที่ตั้งของอาสมศักดิ์สิทธิ์แห่งฤาษีตาไฟพระอาจารย์เฒ่าผู้มีญาณอย่างรู้และทรงตบะบารมีอันแก่กล้าท้าวอสุราล่อนลงจอดที่หน้าอาสมด้วยหัวใจที่เต้นระรัวเขาจัดแจงเสื้อผ้าก่อนจะก้าวเดินเข้าไปหาพระอาจารย์ผู้ที่เป็นที่เคารพในใจของพญายักษ์เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังอันแรงกล้าเขาปรารถนาอย่างยิ่งที่จะได้รับของขลังไม่ว่าจะเป็นน้ำมันพรายหรือมนต์คาถาสะกดใจเพื่อนำไปใช้ผูกมัดจิตใจของนางมะลิให้หลงไหลหัวปักหัวปั๊มและยอมจำนนต่อเขาอย่างราบคาบทว่าทันทีที่ปลายเท้าของพญายักษ์ก้าวพ้นธรณีประตูเข้าไปในอาสมบรรยากาศภายในกลับเย็นผิดปกติฤาษีเฒ่าผู้กำลังนั่งหลับตาบำเพ็ญเพียรอยู่บนตั้งไม้กลับลืมตาทั้งสองข้างขึ้นมาช้าๆท่านทอดถอนหายใจยาวออกมาเสียงดังสะท้อนไปทั่วบริเวณก่อนจะเอื้อนเอ่ยประโยคต้อนรับด้วยน้ำเสียงดุดันและทรงพลังซึ่งเป็นประโยคที่ทำให้พญายักษ์ผู้เกรียงไกรถึงกับชะงักงันและก้าวขาไม่ออกพระอาจารย์ผู้อย่างรู้ฟ้าดินกำลังมองเห็นสิ่งใดซ่อนเร้นอยู่ในตัวของเขากันแน่ท่านมาผิดที่แล้วท้าวอสุราเสียงของฤาษีตาไฟดังกึกก้องไปทั่วอาสมพระอาจารย์ลืมตาขึ้นสายตาคมกริบจ้องทะลุเข้าไปถึงหัวใจอันมืดบอดของพญายักษ์ฤาษีเฒ่าสายหน้าอย่างระอาปฏิเสธเสียงแข็งที่จะมอบมนต์เสน่ห์ให้ความรักที่เกิดจากการบังคับมันก็เหมือนกับดอกไม้พลาสติกนั่นแหละท่านแม้ภายนอกจะดูสวยงามหลอกตาผู้คนได้ชั่วคราวแต่แท้กลับแห้งแล้งไร้ชีวิตชีวาไม่มีวันส่งกลิ่นหอมชื่นใจให้ใครได้ชื่นชมสิ่งที่ท่านทำไม่ใช่ความรักแต่เป็นเพียงความเห็นแก่ตัวแม้จะโดนด่าทอแทงใจดำแต่ท้าวอสุราผู้เต็มไปด้วยอีโก้ก็หาได้ยอมแพ้เขายังดื้อดึงยืนยันเถียงคอเป็นเอ็นว่าตนสามารถให้ความสุขแก่นางได้มากกว่าหนุ่มชาวนาพญายักษ์อ้อนวอนแกมขู่ว่าจะไม่ยอมไปจากอาสมจนกว่าจะได้สิ่งที่ต้องการเมื่อเห็นความดื้อด้านฤาษีตาไฟจึงถอนหายใจเฮือกใหญ่ท่านล้วงมือเข้าไปในย่ามใบเก่าค้นหาอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะหยิบเอาของสิ่งหนึ่งยื่นออกมามันไม่ใช่ขวดน้ำมันพรายคัมภีร์เวทมนต์แต่กลับเป็นกระจกเงาบานเก่าๆที่มีกรอบทำจากไม้ผุพังดูไร้ราคาสภาพทรุดโทรมราวกับถูกทิ้งมานานฤาษีตาไฟยื่นกระจกไม้ผุพังนั้นให้พญายักษ์พร้อมกับกำชับด้วยน้ำเสียงเรียบสงบแต่แฝงความหมายลึกซึ้งว่าข้าขอมอบสิ่งนี้ให้แก่ท่านมันคือกระจกสะท้อนกรรมหากท่านอยากรู้คำตอบว่าเหตุใดสตรีชาวนาผู้นั้นจึงกล้าปฏิเสธสิ่งล้ำค่าและประสาททองของท่านจงจ้องมองเข้าไปในกระจกบานนี้เถิดมันจะไม่สะท้อนภาพเปลือกนอกอันลวงตาแต่มันจะสะท้อนความจริงที่ดวงตาของท่านมืดบอดเกินกว่าจะมองเห็นสัจธรรมที่ท่านตามหาซ่อนอยู่ในเงาสะท้อนนี้แล้วท้าวอสุรายื่นมือรับกระจกไม้ผุพังนั้นมาถือไว้ด้วยความงุนงงผิวเข้มขมวดเข้าหากันเป็นปมเขาพลิกพิจารณากระจกเก่าๆอย่างไม่เข้าใจพลางคิดเข้าข้างตัวเองบางทีพระอาจารย์อาจจะซ่อนเคล็ดลับวิชาเด็ดๆเอาไว้ในนี้หรืออาจจะเป็นกระจกวิเศษที่ส่องให้เห็นถึงจุดอ่อนหรือความลับของนางมะลิเพื่อที่เขาจะได้นำมาใช้เป็นเครื่องมือต่อรองเอาชนะใจหญิงสาวผู้ดื้อดึงคนนี้ได้รอยยิ้มกระหยิ่มยิ้มย่องปรากฏขึ้นบนใบหน้าท้าวอสุรารีบกราบลาแล้วเหาะทะยานสู่ท้องฟ้ามุ่งหน้ากลับนครยักษ์ทว่าระหว่างทางความอยากรู้อยากเห็นพุ่งพล่านจนถึงขีดสุดเขาอดใจรอให้ถึงปราสาทด้านล่างไม่ไหวจึงชะลอความเร็วลงกลางอากาศยกกระจกไม้ผุพังบานนั้นขึ้นมาตั้งไว้เบื้องหน้ากลั้นหายใจด้วยความตื่นเต้นเพ่งมองเข้าไปในพื้นผิวกระจกที่มัวหมองเงาสะท้อนภายในค่อยๆก่อตัวและชัดเจนขึ้นทีละน้อยแต่ทว่าภาพที่กำลังปรากฏขึ้นเต็มสองตากลับไม่ใช่ภาพเคล็ดลับมนต์คาถาไม่ใช่ภาพจุดอ่อนของนางมะลิและไม่ใช่สิ่งที่เขาคาดคิดเอาไว้แม้แต่น้อย
เงาสะท้อนที่ปรากฏขึ้นบนพื้นผิวบานกระจกเก่าคร่ำครากลับไม่ใช่ภาพของท้าวอสุราที่ได้ครองรักกับนางมะลิอย่างที่ใจหวังทว่ามันกลับกลายเป็นภาพของชาญชัยชายหนุ่มชาวนากำลังวิ่งกระหึดกระหอบร้องตะโกนเรียกชื่อภรรยาสุดเสียงไปทั่วผืนป่าร่างกายที่เคยกำยำแข็งแรงบัดนี้สู้ผอมเพราะกินไม่ได้นอนไม่หลับสองเท้าที่วิ่งย่ำไปบนหนามแหลมและหินครุขระเปรอะเปื้อนไปด้วยหยาดเลือดและบาดแผลเวอะหวะแต่ชายหนุ่มก็ไม่ยอมหยุดก้าวเดินแม้แต่ก้าวเดียวแววตาของชาญชัยที่เคยทอประกายอบอุ่นและมีรอยยิ้มอยู่เสมอบัดนี้กลับเลื่อนลอยว่างเปล่าและท่วมไปด้วยน้ำตาแห่งความสิ้นหวังในที่สุดชายหนุ่มก็หมดเรี่ยวแรงเขาทรุดตัวลงอยู่บนพื้นดินมือที่สั่นเอื้อมไปกอดก้อนเบี้ยทองคำล้ำค่าที่พญายักษ์จงใจทิ้งไว้ดูต่างหน้าเขากอดทองคำนั้นไว้แน่นอกแล้วเปล่งเสียงร้องไห้โฮออกมาแทบขาดใจราวกับโลกทั้งใบได้แตกสลายลงไปแล้วเสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดช่างบาดลึกเข้าไปในความรู้สึกของผู้มองเห็นจากนั้นภาพในกระจกวิเศษก็เลื่อนเปลี่ยนฉากมาสะท้อนภาพของตัวท้าวอสุราเองทว่าสิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้ากลับไม่ใช่ภาพพญายักษ์ในคราบชายหนุ่มรูปงามผู้สูงส่งอย่างที่เขาคิดแต่ภาพที่เห็นคืออสุรกายใจสามรูปร่างอัปลักษณ์ร่างกายดำทะมึนถูกแผดเผาด้วยเปลวไฟแห่งความอิจฉาริษยาที่ลุกโชนมือใหญ่โตหยาบกร้านของอสุรกายตนนั้นกำลังออกแรงบีบรัดหัวใจสองดวงที่เคยผูกพันรักใคร่กันอย่างแน่นแฟ้นมันขยี้หัวใจบริสุทธิ์ทั้งสองจนแหลกสลายคามือเลือดแห่งความทุกข์ทรมานไหลทะลักออกมาไม่หยุดทันทีที่ได้เห็นความจริงอันโหดร้ายอีโก้และความเย่อหยิ่งจองหองที่ท้าวอสุราเคยยึดถือมาตลอดชีวิตก็พังคลืนลงมาอย่างไม่มีชิ้นดีกำแพงแห่งความหลงตัวเองพังทลายลงในพริบตาเขาเพิ่งตระหนักรู้ได้ในวินาทีนี้เองว่าตัวเขาไม่ใช่พระเอกที่มาช่วยเหลือนางเอกให้พ้นจากความยากลำบากอย่างที่พยายามหลอกตัวเองแต่แท้จริงแล้วเขาคือโจรใจบาปที่บุกเข้าไปปล้นเอาความรักรอยยิ้มและความสุขของคนอื่นมาสนองกิเลสตัวเองอย่างหน้าตาเฉยเขาทำลายชีวิตที่แสนงดงามเพียงเพื่อความพึงพอใจจอมปลอมมวลความรู้สึกผิดถาโถมใส่พญายักษ์อย่างรุนแรงท้าวอสุราผู้เกรียงไกรไม่อาจกลั้นน้ำตาเอาไว้ได้อีกต่อไปหยดน้ำตาแห่งความสำนึกผิดอย่างสุดซึ้งร่วงหล่นมาจากหางตาหยดน้ำตานั้นร่วงหล่นกระทบพื้นนครยักษ์ดังกังวานราวกับฟ้าฟาดและในวินาทีนั้นเองพลานุภาพของน้ำตาพญายักษ์ที่เกิดจากความสำนึกผิดกำลังสร้างความวิบัติและสั่นคลอนเวทมนต์มายาทั้งมวลที่เขาสร้างขึ้นให้พินาศลงเสียงกำปนาตสะเทือนเลื่อนลั่นดังประหนึ่งฟ้าถล่มแผ่นดินทลายทันทีที่ปลายเท้าของท้าวอสุราแตะลงบนพื้นปราสาททองคำและหยาดน้ำตาแห่งความสำนึกผิดร่วงหล่นกระทบผืนดินมนต์มายาที่ปกคลุมเมืองหุบเขาก็พลันแตกสลายส่งเสียงดังกึกก้องราวกับกระจกบานยักษ์ที่ถูกค้อนทุบจนแหลกละเอียดละอองเวทมนต์สีทองที่เคยพรางตาผู้คนบัดนี้แตกกระจายและปลิวหายไปกับสายลมเผยให้เห็นความจริงทหารยักษ์นางกำนันที่วุ่นวายกับการแกล้งทำเป็นมนุษย์ต่างสะดุ้งสุดตัวเมื่อพบว่าใบหน้ามนุษย์จอมปลอมของตนเลือนหายไปเขี้ยวโง้งยาวแหลมเฟี้ยวที่เคยถูกมนต์สะกดพลันเด้งพรวดทะลุริมฝีปากออกมาตามเดิมเมืองยักษ์ที่เคยแลดูคล้ายเมืองมนุษย์บัดนี้กลับคืนสู่สภาพเมืองยักษ์อันน่าสะพรึงกลัวอย่างสมบูรณ์แบบท้าวอสุราเองก็ไม่อาจหลีกหนีผลกระทบจากมนต์เสื่อมนี้ได้ทันทีที่ร่างของเขาทรุดลงกลางลานปราสาทชายหนุ่มรูปงามที่เขาเคยใช้หลอกลวงสตรีทว่าร่างกายของเขาไม่ได้ขยายใหญ่โตขึ้นแต่อย่างใด
สรีระยังคงขนาดใกล้เคียงกับมนุษย์ดังเดิมหากแต่ใบหน้าที่เคยหล่อเหลากลับแปรเปลี่ยนเป็นดุดันผิวกายหยาบกร้านดวงตาแดงก่ำราวเพลิงเพชฌฆาตและมีเขี้ยวเพชรแหลมคมงอกยาวพ้นริมฝีปากออกมาเขาคือพญายักษ์หน้าเกรงขามตัวจริงเสียงจริงและในวินาทีเดียวกันนั้นเองบานประตูของปราสาทก็ถูกผลักออกมะลิที่ได้ยินเสียงครึกโครมจากภายนอกได้เปิดประตูและก้าวเดินออกมาพอดีนางจึงได้พบกับความจริงเบื้องหน้าอย่างเต็มสองตาว่าสถานที่แห่งนี้แท้จริงแล้วคือเมืองยักษ์พญายักษ์ผู้ยิ่งใหญ่ที่เคยไม่เกรงกลัวใครหน้าไหนบัดนี้เมื่อเห็นหญิงยืนอยู่ตรงหน้ากลับมีอาการสั่นเทาไปทั้งตัวท้าวอสุรารีบคุกเข่าลงกับพื้นหลับตาปีและยกมือทั้งสองข้างขึ้นปิดบังใบหน้าดุดันอัปลักษณ์ของตนเองไว้อย่างมิดชิดหัวใจเต้นระรัวด้วยความหวาดหวั่นเขากัดฟันรอรับเสียงหวีดร้องด้วยความหวาดกลัวสุดขีดของนางมะลิเขาจินตนาการไปไกลว่าสตรีชาวนาจะต้องช็อกจนสลบคาที่เมื่อเห็นเขี้ยวโงงหรือไม่ก็ต้องร้องไห้กลด่าและเกลียดขี้หน้าเขามากกว่าเดิมเป็น100 เท่าโทษฐานที่ใช้เวทมนต์หลอกลวงและพานางมาหลบซ่อนอยู่ในดงยักษ์ทว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงบรรยากาศรอบกายเงียบกริบไร้ซึ่งเสียงกรีดร้องโหยหวนไร้เสียงด่าทอสาปแช่งมีเพียงเสียงฝีเท้าเบาๆที่กำลังก้าวเข้ามาใกล้ท้าวอสุราค่อยๆแอบหรี่ตามองผ่านร่องนิ้วมือก็พบว่ามะลิกำลังเดินตรงเข้ามาหานางมองสำรวจรูปลักษณ์หน้าตาที่น่าเกลียดน่ากลัวและเขี้ยวที่ยาวงุ้มของพญายักษ์ตั้งแต่หัวจดเท้าแต่บนใบหน้างดงามและแววตาของนางนั้นกลับไม่มีวี่แววของความหวาดหวั่นรังเกียจหรือตื่นตระหนกต่อความจริงที่เพิ่งได้รับรู้เลยแม้แต่น้อยเสียงฝีเท้าของหญิงสาวมาหยุดตรงหน้าอสุรกายท้าวอสุราค่อยๆลดมือลงและเปิดเปลือกตาขึ้นช้อนสายตามองใบหน้าหวานล้ำของหญิงชาวนาด้วยความรู้สึกผิดเต็มอกมะลิก้มมองพญายักษ์ที่กำลังนั่งคุกเข่าสั่นเทาอยู่เบื้องหน้าแม้สรีระจะเท่าเดิมทว่ากลับมีเขี้ยวโง้งและตาแดงก่ำนางสูดลมหายใจเข้าลึกก่อนเอื้อนเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนทว่าเด็ดเดี่ยวอย่างยิ่งท้าวอสุราไม่ว่าท่านจะมีรูปลักษณ์เป็นมนุษย์หรือเป็นยักษ์หน้าตาดุดันน่ากลัวสำหรับข้าแล้วไม่ได้ต่างกันเลยข้าไม่เคยมองท่านที่รูปลักษณ์หรือแม้แต่ทรัพย์สมบัติที่ท่านหยิบยื่นให้ข้าก็ไม่เคยปรารถนาสิ่งเดียวที่ข้าขออ้อนวอนท่านเป็นครั้งสุดท้ายพาข้ากลับไปหาพี่ชาญชัยเถิดคำพูดอันเด็ดเดี่ยวเปรียบดังอาวุธทำลายทิฐิและความเยื่อหยิ่งในใจพญายักษ์จนแหลกละเอียดท้าวอสุราก้มหน้ากราบต่อหน้าหญิงชาวนาด้วยความละอายใจอย่างสุดซึ้งน้ำตาแห่งความสำนึกผิดไหลรินอาบแก้มหยาบกร้านข้าผิดไปแล้วข้าหลงผิดคิดไปเองว่าอำนาจและเงินจะซื้อความรักได้ข้าใช้ความเห็นแก่ตัวทำลายความผูกพันของผู้อื่นเพื่อสนองกิเลสตนข้าช่างเป็นยักษ์ที่บาปหนายิ่งนักในค่ำคืนนั้นท้าวอสุราตัดสินใจปลดปล่อยพลังร่างที่เคยมีขนาดเท่ามนุษย์พลันขยายใหญ่โตทะมึนคืนร่างเป็นอสุรกายสูงใหญ่อย่างเต็มรูปแบบไม่มีการจำแรงกายหรือร่ายมนต์พรางตาใดๆอีกต่อไปเขาค่อยๆโอบอุ้มร่างของนางมะลิเอาไว้อย่างทนุถนอมที่สุดราวกับกลัวนางจะบอบช้ำพญายักษ์เหาะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าฝ่าความมืดของราตรีมุ่งหน้าลงจากเขาสูงชันพาหญิงสาวกลับคืนสู่ทุ่งนาและกระท่อมไม้ไผ่หลังเดิมสถานที่ที่ความสุขที่แท้จริงของนางรอคอยอยู่เมื่อถึงจุดหมายท้าวอสุราวางร่างของมะลิลงบนพื้นเบื้องหน้ากระท่อมอย่างแผ่วเบาในลานดินนั้นชาญชัยกำลังนั่งกอดเข่าสะอื้นไห้ด้วยความสิ้นหวังทันทีที่ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้นและเห็นภรรยาทั้งสองก็โผเข้ากอดกันแน่นราวกับจะหลอมรวมเป็นร่างเดียว
ร้องไห้ออกมาด้วยความปีติยินดีอย่างหาที่สุดมิได้ น้ำตาแห่งความทุกข์ระทมถูกแทนที่ด้วยน้ำตาแห่งความสุขท้าวอสุราถอยร่นไปยืนแอบในมุมมืดทอดสายตามองภาพความรักอันบริสุทธิ์นั้นอย่างเงียบงันในวินาทีนั้นเองรอยยิ้มแห่งความสุขแท้จริงก็ได้ปรากฏขึ้นบนใบหน้าดุดันของพญายักษ์เป็นครั้งแรกในชีวิตท้าวอสุราเหาะกลับมหานครยักษ์ด้วยหัวใจเบาสบายพร้อมปณิธานใหม่ที่แน่วแน่ว่าจะรักษาสัจจะเขาเลิกใช้เวทมนต์มายาหลอกลวงผู้คนอย่างเด็ดขาดพญายักษ์จดจำบทเรียนอันล้ำค่านี้ไว้ตลอดกาลว่าสมบัติมากมายล้นฟ้าเพียงใดก็ไม่อาจซื้อใจคนได้และเขาจะจำไว้เสมอว่าความรักที่สวยงามที่สุดไม่ใช่การแย่งชิงมาครอบครองแต่คือการได้เห็นคนที่เรารักมีความสุขอย่างแท้จริงนั่นเองนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการช่วงชิงของที่ไม่ใช่ของเราไม่ว่าจะใช้อำนาจหรือเงินทองมากมายแค่ไหนก็ไม่ต่างอะไรกับการเด็ดดอกไม้ของคนอื่นมาปักแจกันแม้จะได้ครอบครองแต่มันก็เหมือนดอกไม้จอมปลอมที่แห้งแล้งไร้ชีวิตชีวาและไม่มีวันหอมชื่นใจการสร้างความสุขบนหยดน้ำตาของคนอื่นสุดท้ายแล้วสิ่งที่จะย้อนกลับมาหาเราก็มีเพียงความรู้สึกผิดและความทุกข์เท่านั้น